วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาขนมอร่อยๆมาอีกแล้วค่ะมาฝากกันนะคะกับเมนูนะคะเค้กกล้วยหอมนะคะแป้งอัลมอนด์นะคะไร้น้ำตาลนะคะซึ่งวิธีการทำไม่ยากนะคะขั้นตอนแรกเราก็จะบดกล้วยกันก่อนนะคะเราจะใช้กล้วยประมาณ2ลูกจ้าตามด้วยไข่ไก่อีก2ฟองค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นทยอยใส่นะคะในส่วนของน้ำตาลหล่อทั้งกล้วยลงไปค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใส่แป้งอัลมอนด์ไปนะคะเศษ1/2 ถ้วยตวงคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะทยอยใส่ไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วนะคะใส่ผงฟูค่ะเบกกิ้งโซดาค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะแล้วใส่นะคะเนยละลายนะคะซึ่งเราไปละลายในไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันเอามาหยอดใส่พิมพ์กันเลยค่ะในลักษณะอย่างนี้หยอดประมาณ3/4พิมพ์นะคะเอาเข้าไปอบเอาในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะซึ่งหม้อทอดเนี่ยเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนนะคะที่185 องศาเป็นเวลา15 นาที185 องศาเป็นเวลา10 นาทีค่ะออกมาแล้วเต้นเราไปทำหน้ากันเลยนะคะเราจะใช้น้ำค่ะนมอัลมอนด์ค่ะตามด้วยน้ำตาลเอริทิคอลนะคะและผงคาคาค่ะผงวุ้นค่ะเซนทันกรัมค่ะคนส่วนผสมนะคะอย่าให้เป็นเม็ดเลยนะคะนำไปตั้งไฟค่ะจนเดือดคนอยู่ตลอดเวลานะคะพอเดือดเราใส่เนยลงไปค่ะหลังจากนั้นนะคะเอามาราดเลยค่ะนี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กกล้วยหอมนะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กกล้วยหอมช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะสำหรับคนรักสุขภาพทุกคนและต้องการลดน้ำหนักทุกคนค่ะ